วัสดีครับน้องไปน้ำตกกับซูโม่สแลมเบอร์แล้วก็แม่ถ่ายรูปมาให้น้องถือรถไฟแล้วก็อันนี้เส้นทางไปน้ำตกน้ำไหลแล้วก็จะผ่านอ่างเก็บน้ำครับรถมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงกับต่างติดตังครับแล้วก็เราขึ้นภูเขาครับแล้วก็เรากำลังเดินหน้าครับแล้วก็เรากำลังเลี้ยวครับก็เราเดินหน้าอยู่ครับวิวสวยมากเลยครับแต่ว่าใกล้จะถึงน้ำตกแล้วครับอันนี้ที่ลงจอดรถครับแล้วก็เราจอดแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกครับเดินไปครับแล้วก็เดินน้องพลังเดินไปกับซูโม่สแลมเบอร์ครับเห็นน้ำตกไหมครับสวยไหมอันนี้ลานกว้างๆสามารถกางเต็นท์ได้มาเที่ยวกันเยอะๆครับน้องเล่นน้ำอยู่เล่นน้ำกับซูโม่น้ำเต้นน้องกำลังลงไปหาซูโม่น้ำเต้นดีใจแล้วก็ซูโม่กระโดดตึ้งแล้วก็น้ำกอดแล้วก็ซูโม่หนาวแล้วก็น้ำกอดเลยแล้วก็ซูโม่หนาวมากสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย